ครับกะสวัสดีครับพี่น้องกะสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะมื้อนี้กะสิพามาเที่ยวทะเลนะครับเด้อก่อนสิหอดทะเลกะสิขอเก็บภาพบรรยากาศข้างทางก่อนนะครับเนาะข้างทางสิย่างไปทะเลนะพี่น้องครับกะจะมีร้านค้าขายเสื้อผ้านะครับเด้อโซนนี้กะจะเป็นพวกขายเสื้อผ้านะครับเนาะถูกๆเด้อพี่น้องเด้อเสื้อผ้าก็ได้ครับตัวละ100เพิ่นว่ากางเกงเพิ่นตัวละ100เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อครับใครสนใจก็ได้บ่แม่นมีแต่ร้านขายเสื้อผ้านะครับขายทุกอย่างล่ะครับไม่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าตัวละ100เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่นี่เต็มเลยบ่ว่าสิเป็นพวกลูกชิ้นปิ้งน้ำปั่นไอติมนะพี่น้องเนาะมีหมดครับมีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อกาแฟโบราณก็มีครับว่ากาแฟโบราณส่วนร้านนี้จะเป็นลูกชิ้นย่างเด้อพี่น้องเด้อมีทุกแบบอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวน้ำปั่นครับส่วนตรงนี้จะเป็นไก่ย่างเจ้าเก่านะไก่ย่างเจ้าเก่าเจ้าเดิมกำลังย่างเลยนะครับเดี๋ยวมาอุดหนุนนะพอเดินไปข้างล่างก่อนส่วนฝั่งนี้นะพี่น้องเด้อเป็นโรตีสายไหมเพิ่นว่าสนใจบ่ครับโรตีสายไหมชุดเล็ก20ชุดใหญ่50อันนี้มีของเล่นนะพี่น้องเด้อของมักเด็กหน่อยปืนรถแต่น้อยนี่ผมมักขักรถแมคโครจกเนี่ยมีว้าวด้วยว้าวรถจกเนี่ยแมคโครจกนี่ปื้ยมาขักตะกี้ไห้เอาแม่กับบ่ซื้อไห้ได้พี่น้องแม่บ่มีเงินโอ้ยเนี่ยวะโอ้เสืองามพี่น้องเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยสวยงามมากครับไปทางคนก็จะมีร้านค้าต่อไปเด้อพี่น้องเนาะนู่นไปถึงนู่นจุดสุดนู่นแหละครับแต่บ่โฟกัสมองหันนะครับมื้อนี้เนาะอันตรายไม่ควรลงเล่นน้ำเพิ่นว่าเห็นบ่พี่น้องไม่ควรลงเล่นน้ำเพิ่นว่าก็จะมีร้านอาหารอยู่ชายหาดนะพี่น้องเนาะเพิ่นกสิมาปูเป็นโต๊ะปูเสื่อแล้วก็มานั่งทานอาหารได้ที่ริมหาดริมทะเลพี่น้องเห็นบ่ครับก็จะเป็นโต๊ะจะเป็นโต๊ะเนาะครับเนาะมีโต๊ะเต็มเลยมานั่งกินมาสั่งอาหารกินได้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องมันได้ครับเด้อพี่น้องเลยไปมานั่งกินอาหารก็ได้มีโต๊ะมีเด็กขายขนมจากด้วยกี่บาทล่ะ20อันนั้นมะม่วงก็20ครับขายดีนะมีคนขายวาวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเขาแลนวาวเพื่อนแลนหรือว่าเพื่อนขายกับโบหูคนนี้เพื่อนหนาสิขายมั้งมาแลนทดลองมึงว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้นนะพี่น้องครับกับที่อยู่เบื้องหน้าของผมนี่ก็เป็นทะเลแล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นชายทะเลแล้วครับ
เป็นริมทะเลแล้วคลื่นก็ค่อนข้างแรงนะพี่น้องนะคลื่นแบบแห้งเลยฝั่งทางนู้นก็จะมีนักท่องเที่ยวปะปายพี่น้องเห็นมันนอนอยู่ไกลๆเนาะนั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะพี่น้องนั่งอยู่ใต้ร่มไม้เนาะครับเนาะโอเคไปโฟกัสที่ริมชายหาดเพิ่นว่าพาพี่น้องมานั่งเก็บเปลือกหอยเล่นๆริมทะเลเนาะพี่น้องเนาะไปได้เนาะครับน้องพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนผู้ที่บ่เคยเห็นทะเลเนาะครับเนาะผู้ที่บ่มีโอกาสได้มาเล่นน้ำทะเลผมพาพี่พาน้องมาเล่นแล้วเด้อครับมื้อนี้เด้อแต่ว่าผมอยู่ภาคใต้ผมเห็นดูอยู่ทะเลนั่นผู้ที่บ่มีโอกาสได้เห็นทะเลเนาะครับเนาะเห็นแต่น้ำห้วยไร่บ้านเฮาเห็นแต่น้ำหนองบ้านเฮามาเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอามาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์สวยๆงามๆพี่น้องขณะที่ผมมาอยู่นี่กับบ่ายสองนิดๆพี่น้องก็ยังห่อนอยู่นะครับเนาะกับพอท่านเห็นมีผู้ใดลงมาเล่นน้ำอยู่แต่ว่าคลื่นแห้งพี่น้องคลื่นค่อนข้างแรงสุดยอดของคลื่นเดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องยางเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะได้คุยกับพี่กับน้องนำการจะได้ชี้แจงกับพี่กับน้องนำนะครับเนาะว่าผมกสิบอกอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องผมบอกไปหลายๆในคลิปก่อนๆนี่ว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ละเด้อพี่น้องเด้อให้มันครบ3 เดือนก่อนผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นบ่าววอนคนศรีสะเกษคือเก่าเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนบ่ทันใดพี่น้องการเปลี่ยนชื่อแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลา3 เดือนแต่ผมเปลี่ยนมาแล้ว2 เดือนล่ะหนุ่มอีสานมาทำงานใต้นี่ผมจำได้อยู่ว่าผมเปลี่ยนมาได้ประมาณสัก2 เดือนนั่นแหละแต่รออีกเดือนนึงพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นบ่าววอนคนศรีสะเกษนะครับเนาะจังได้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปของผมที่เขามากดติดตามช่องของผมกดซับสไครต์กดคอมเมนต์ช่องของผมจังได้ก็ขอบคุณหลายๆครับแต่คนกระสร้างขอพี่น้องบ่ว่ากันนะครับเนาะของแบบนี้มันบังคับผู้ใดบ่ได้หรอกครับเฮาต้องทำโดยตัวเฮาเองเฮาต้องเฮ็ดให้ทุกคนชื่นชอบเฮาเองแต่มันก็บ่ง่ายหรอกพี่น้องเลยอ้อมีนกด้วยครับนกพิราบ2 ตัวเนาะพี่น้องเนาะมาบินอยู่ครับพี่น้องเที่ยวทะเลเมื่อยแล้วได้ปัดของกระสือกินทุกสิ่งทุกอย่างละบัดนี้พาพี่น้องกลับทอนตัวบัดเนาะครับเนาะกินอิ่มเลยไหมไอติมมะพร้าวก็กินแล้วลูกชิ้นก็กินแล้วกลับนะพี่น้องเนาะอิ่มละละซ้ำนี่ก็ได้มาดนแล้วครับจังใดกะจิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ยังที่บอกละครับร้านค้าก็เยอะแยะนู่นเต็มเลยพี่น้องเลยร้านค้าก็เยอะแยะนะพี่น้องเนาะเล็กหน่อยก็แลนวาวอยู่แบบนี้จริงๆอยากพาพี่น้องย่างไปฟังทั้งพูดดูแต่มันใกล้แห้งพี่น้องคลิปมันก็อาจจะยาวเกินไปเนาะครับเนาะ
จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนั่นนะเด้อพี่น้องเด้อมักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ